สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆนะคะ และตอนนี้เชิญรับฟังตอนต่อไปได้เลยค่ะ ตอนที่ 91 กำแพงหมอกพันปีและเพลิงกันที่ไม่อาจย่างกลาย ชายแดนทะเลทรายเริ่มสั่นสะเทือนอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่หนอนทรายทว่าเป็นขบวนทัพของแคว้นอัคคีที่มาพร้อมกับเกวียนพ่นไฟโบราณ เครื่องจักรสังหารที่ใช้ถ่านหินเพลิงเป็นพลังงาน พวกเขามุ่งหมายจะเผาทำลายคลองเถาวัลย์และยึดเอาปราสาทพฤกษาไปเป็นของตนเอง แม่นางหลินย่วยส่งมอบกุญแจควบคุมน้ำมาซะดีๆ ไม่อย่างนั้นข้าจะเผาสวนของเจ้าให้กลายเป็นเท่าทานแม่ทัพฝ่ายศัตรูตะโกนก้องเซียววี่เจินกระชับดาบเตรียมควบม้าออกไปประจันหน้าแต่หลินย่วยคว้าบังเหียนไว้ท่านพี่คะสู้กับไฟอย่าใช้กำลังหักหานค่ะไม่อย่างนั้นสวนรอบๆจะพังพินาศหมดข้ามีวิธีที่เย็นกว่านั้นติ้งเริ่มต้นระบบป้องกันปราการไอน้ำพฤกษาหรือไฟโตสตีมชิลไอเทมหลักมอสน้ำแข็งและดอกไม้พ่นหมอกหลินย่วยสั่งการให้จินจินและหุ่นยนต์ผู้พิทักษ์รีบปลุกมอสน้ำแข็งตลอดแนวชายแดนอย่างรวดเร็วมอสชนิดนี้มีความสามารถพิเศษในการดูดซับความร้อนแล้วเปลี่ยนเป็นไอเย็นจัดในพริบตาการตั้งรับแคว้นอัคคีการสร้างกำแพงไอน้ำเมื่อเกวียนพ่นไฟของศัตรูเริ่มฉีดเปลวไฟออกมาหลินย่วยสั่งให้เปิดวาล์วน้ำจากคลองเถาวัลย์ให้ไหลผ่านแปลงมอสน้ำแข็งทันทีที่ไฟสัมผัสกับความเย็นจัดไอน้ำมหาศาลก็พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากลายเป็นหมอกหนาทึบที่บดบังทัศนวิสัยของกองทัพศัตรูจนหมดสิ้นคุกกี้พืชหนามหลินย่วยใช้พลังธาตุไม้กระตุ้นให้หญ้าหนามเหล็กงอกขึ้นใต้ล้อเกวียนของข้าศึกหนามที่แข็งเหมือนเหล็กกล้าเจาะทะลุฐานไม้และวงล้อจนเกวียนพ่นไฟหยุดชะงักและล้มระเนระนาดมองไม่เห็นอะไรเลยน้ำมาจากไหนกันเนี่ยทหารแคว้นอัคคีต่างพากันแตกตื่นท่ามกลางหมอกสีขาวที่เย็นเยือกเสี่ยวอี้เจินเห็นโอกาสจึงนำกองกำลังชาวพรายที่ชำนาญเส้นทางแฝงตัวเข้าไปในหมอกแล้วปลดอาวุธศัตรูทีละจุดอย่างเงียบๆในหมอกนี้พวกเราคือเจ้าของพื้นที่วางอาวุธซะทำไม่อยากถูกแช่แข็งเมื่อหมอกเริ่มจางลงแม้ทัพแคว้นอัคคีพบว่าทหารของตนถูกพันธนาการด้วยเถาวัลย์หนามจนขยับไม่ได้ส่วนเกวียนพ่นไฟที่ภูมิใจนักหนาก็กลายเป็นเพียงเศษไม้ที่เปียกโชกหลินย่วยเลินออกมาท่ามกลางไอ้น้ำที่ยังหลงเหลืออยู่นางถือกิ่งต้นมะกอกแห่งสันติภาพในมือแคว้นอัคคีของพวกท่านร้อนแรงเกินจนขาดน้ำแต่การแย่งชิงจะทำให้น้ำที่มีอยู่น้อยนิดระเหยไปหมดข้ามีข้อเสนอที่ดีกว่าการสู้รบค่ะนางยื่นข้อเสนอให้แคว้นอัคคีส่งแรงงานมาช่วยขุดหลอกคลองเพิ่มแลกกับสิทธิ์ในการแบ่งปันน้ำไปใช้ในแคว้นเปลี่ยนดาบเป็นจอบแล้วท่านจะได้น้ำที่เย็นชื่นใจไปดับไฟในใจของพวกท่านค่ะติงภารกิจดับไฟสงครามสำเร็จท่านได้รับผลึกธาตุไฟบริสุทธิ์และพันธมิตรใหม่จากแคว้นอัคคีตอนที่ 92 แววตาที่หม่นแสงและการเดินทางของหัวใจท่ามกลางความเขียวขจีของปราสาทพฤกษาที่กำลังเติบโตอย่างงดงามหลินเย่กลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเจ้าจินจินที่เคยกระโดดโลดเต้นและช่างเจรจาบัดนี้กลับนั่งนิ่งอยู่บนกิ่งต้นไม้ใหญ่ดวงตาที่เคยเป็นประกายกลับหมุนแสงลงมันไม่แตะต้องแม้แต่ลูกนัดน้ำผึ้งของโปรดที่หลินเย่เตรียมไว้ให้จินจินเจ้าเป็นอะไรไปจ๊ะไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าหลินเย่เอื้อมมือไปลูบหัวมันเบาๆจินจินเพียงแต่ซบหน้าลงกับฝ่ามือของนางแล้วส่งเสียงครางแผ่วเบาที่ฟังดูเศร้าสร้ายติ๊งตรวจพบสภาวะโรคคิดถึงถิ่นกำเนิด Homesickness Syndrome คำแนะนำจิตวิญญาณของสัตว์วิเศษต้องการการเชื่อมต่อกับพฤกษาบรรพการในป่าหมื่นลี้เพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตหลินเย่ใจหายวับนางรู้ดีว่าจินจินไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่คือครอบครัวท่านพี่คะจินจินกำลังจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆข้าต้องพามันกลับไปยังป่าหมื่นลี้ที่เป็นถิ่นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มันค่ะเซียวยู่เจินมองดูเจ้าเพื่อนตัวน้อยด้วยความห่วงใยไม่แพ้กันป่าหมื่นลี้งั้นหรือ
ข้าเคยได้ยินมาว่าเป็นผืนป่าที่ลึกลับที่สุดทางทิศตะวันออกไกลออกไปที่นั่นเต็มไปด้วยหมอกพรางตาและพืชพันธุ์ที่ไม่ได้เห็นแสงแดดมานับพันปีหลินเย่ไม่ลังเลต่อให้ไกลแค่ไหนข้าก็ต้องไปค่ะข้าทิ้งจินจินไม่ได้การเตรียมตัวเดินทางสู่ป่าลึกเสบียงพกพาหลินเย่เตรียมผลไม้แห้งพลังงานสูงและน้ำค้างนิรันดร์ใส่ขวดแก้วไร้เพื่อประคองอาการจินจินระหว่างทางการป้องกันตัวนางนำใยบัวหิมะมาถักเป็นสลิงพกพาพิเศษที่ติดหินอบอุ่นไว้ภายในเพื่อให้จินจินรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นตลอดเวลาภาพหลินเย่สะพายเป้วใบเล็กที่มีจินจินซุกตัวอยู่โดยมีเซียวยู่เจินควบม้านำทางมุ่งหน้าสู่แนวป่าทึบสีเขียวครึ้มที่มองเห็นแต่ไกลเมื่อขบวนเดินทางเล็กๆเข้าสู่ชายป่าหมื่นลี้บรรยากาศก็เปลี่ยนไปทันทีต้นไม้ที่นี่สูงเสียดท้าฟ้าจนบังแสงอาทิตย์เกือบหมดผืนดินปกคลุมด้วยมอสสีเรืองแสงและมีกลิ่นหอมของดินปืนผสมกับดอกไม้ป่าหลินเย่สัมผัสได้ถึงพลังงานพฤกษาที่หนาแน่นจนแทบจะหายใจไม่ได้ที่นี่มีพลังงานสูงมากค่ะท่านพี่ดูนั่นสิหลินเย่ชี้ไปที่ยอดไม้ท่ามกลางพุ่มใบที่หนาทึบมีดวงตากลมโตนับ10 กู่จ้องมองลงมาพวกมันมีลักษณะคล้ายจินจินแต่มีขนสีแดงเพลิงสลับทองและมีหางที่ฟูฟ่องยิ่งกว่าจินจินที่อยู่ในเป้วเริ่มขยับตัวและส่งเสียงร้องเรียกเบาๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันทว่าก่อนที่พวกเขาจะเข้าใกล้ไปมากกว่านั้นเครือเถาวัลย์ยักษ์ที่มีหนามแหลมคมกลับพุ่งขึ้นมาจากพื้นดินขวางทางเดินของทั้งสองไว้ราวกับว่าขืนป่ากำลังปฏิเสธคนนอกพวกเขากำลังปกป้องถิ่นฐานค่ะท่านพี่หลินเย่บอกท่านเซียวที่กำลังจะชักดาบออกมาเราไม่ได้มาเพื่อบุกรุกจินจินจ๊ะช่วยบอกพวกเขาทีว่าเรามาเพื่อพึ่งพิงจินจินพยายามยันกายขึ้นยืนบนไหล่หลินเย่มันส่งเสียงร้องที่เป็นทำนองแปลกหูทันใดนั้นเถาวัลย์หนามเหล่านั้นก็ค่อยๆ คลายตัวออกเผยให้เห็นเส้นทางที่นำไปสู่ใจกลางป่าซึ่งมีต้นไม้แม่ขนาดมหึมาที่แผ่กิ่งก้านคลุมพื้นที่ไปหลายลี้แต่สิ่งที่หลินเย่ไม่คาดคิดคือที่ใต้ต้นไม้แม่นั้นมีกลุ่มคนป่าที่สวมชุดทำจากเปลือกไม้กำลังทำพิธีบางอย่างและพวกเขามีสัญลักษณ์จักรจากเหมือนในสวนลอยฟ้าสลักอยู่บนข้อมือตอนที่93เสียงสะท้อนแห่งอดีตและชีวิตที่ถูกกัดกินหลินเย่และเซียวอื้อเจินเดินตามเสียงร้องของจินจินเข้าไปยังใจกลางป่าท่ามกลางหมู่คณะของคนป่าแห่งพงไพรที่มีผิวสีเขียวจางๆและสวมเครื่องประดับจากใบไม้คนเหล่านี้มีแววตาที่เต็มไปด้วยความระแวดระวังแต่ก็มีความหวังซ่อนอยู่เมื่อเห็นจินจินพวกเขาพาหลินเย่ไปที่ใต้ต้นไม้แม่ขนาดมหึมาที่นั่นมีต้นไม้แห่งความหวังสูงราว10 เมตรกำลังยืนต้นอยู่แต่ลำต้นของมันกลับเต็มไปด้วยเชื้อราดำที่กัดกินเปลือกไม้จนกลายเป็นสีเทาซีดใบของมันร่วงโรยและส่งกลิ่นอับชื้นไปทั่วนี่คือต้นไม้ที่หล่อเลี้ยงป่าของเรามานับพันปีแต่บัดนี้มันกำลังจะตายหัวหน้าเผ่าคนป่าที่ชื่ออาคารูเอ่ยด้วยเสียงเศร้าส้อยเชื้อรานี้ไม่ใช่มารธรรมดาแต่เป็นเชื้อราแห่งความสิ้นหวังที่กินพลังชีวิตของต้นไม้และดูดซับแสงทุกชนิดติ้งตรวจพบสภาวะการติดเชื้อราปรสิตขั้นรุนแรงในระดับเซลล์พืชสาเหตุต้นไม้แห่งความหวังขาดพลังงานแสงบริสุทธิ์มานานกว่า 1,000 ปีหลินเย่ใช้ปลายนิ้วสัมผัสเปลือกไม้ที่ถูกกัดกินอย่างแผ่วเบาเธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดของต้นไม้ที่กำลังอ่อนแอพวกท่านปกป้องต้นไม้นี้มานานแต่สิ่งที่ไม่ใช่แสงแดดจะไม่มีวันเติบโตด้วยความมืดค่ะจินจินที่ดูดีขึ้นเมื่อได้กลับมายังบ้านเกิดกระโดดลงจากไหล่หลินเย่ไปที่ต้นไม้แห่งความหวังมันใช้จมูกดุนเปลือกไม้ส่งเสียงร้องเป็นภาษาของเผ่าพันธุ์ราวกับว่ากำลังบอกบางสิ่งจินจินบอกว่าต้นไม้ต้องการแสงแดดที่ไม่มีวันดับแสงแดดที่เคยส่องลงมาในสวนลอยฟ้าหลินเย่แปลความหมายมันต้องการแสงแดดเทียมที่ข้าเคยออกแบบไว้ในโลกเก่ากลยุทธ์กอบกู้ต้นไม้แห่งความหวังการกำจัดเชื้อรา
หลินเย่ไม่ได้ใช้สารเคมี แต่ใช้เห็ดราเรืองแสงที่หลินเย่เพาะเลี้ยงในมิติ เห็ดพวกนี้จะปล่อยสารชีวภาพที่กินเชื้อราดำเป็นอาหาร โดยไม่ทำลายเนื้อเยื่อของต้นไม้ การประดิษฐ์แสงแดดเทียม หลินเย่รวบรวมผลึกธาตุไฟบริสุทธิ์ที่ได้จากแคว้นอัคคี ผสมกับผลึกธาตุทอง และใช้ทักษะวิศวกรรมของเธอในการสร้างโคมไฟแสงอาทิตย์จำลองที่สามารถปล่อยคลื่นแสงที่ต้นไม้ต้องการ ภาพหลินเย่กำลังประกอบโคมไฟแสงอาทิตย์จำลองด้วยผลึกแร่ธาตุต่างๆ โดยมีคนป่ามองดูด้วยความสงสัย และจินจินคอยส่งเสียงเชียร์ แสงแดดเทียมนี้จะช่วยกระตุ้นการสังเคราะห์แสงของต้นไม้แห่งความหวังค่ะ แต่แค่นั้นไม่พอ รากของมันถูกฝังลึกในดินที่ไม่มีพลังงานแล้ว หลินเย่เอ่ยพลางมองลงไปที่พื้นดิน ข้าต้องเข้าไปในมิติเพื่อเติมพลังชีวิตให้กับรากมันโดยตรง นางเดินไปที่ต้นไม้แม่ขนาดมหึมาที่แผ่กิ่งก้านสาขา หลับตาลงแล้วใช้ทักษะเชื่อมต่อทางจิตกับระบบมิติ หากที่นี่คือแหล่งพลังงานพฤกษาที่แท้จริงข้าก็จะใช้มันวุบร่างของหลินเย่หายวับไปจากสายตาของทุกคนนางได้เข้าสู่แกนกลางพลังงานของป่าหมื่นลี้ซึ่งเป็นพื้นที่ในมิติที่เต็มไปด้วยกระแสพลังชีวิตสีเขียวและที่นั่นเองนางได้พบกับจิตวิญญาณแห่งผืนป่าในรูปของหญิงสาวในชุดสีเขียวที่กำลังหลับไหลอยู่ในผลึกขนาดมหึมาท่านคือใครกันแน่ หลินเย่เอ่ยถาม แต่แล้วจิตวิญญาณนั้นกลับส่งภาพในอดีตมาให้นาง ภาพของอาณาจักรลอยฟ้าก่อนที่จะล่มสลาย และภาพของหลินเย่ในชุดกาวสีขาวที่กำลังทดลองปลูกต้นไม้แห่งความหวังด้วยเมล็ดพันธุ์สุดท้ายที่เหลืออยู่ ตอนที่ 94 จิตวิญญาณในผลึกและความทรงจำที่แตกสลายภายในมิติแกนกลางพลังงานบรรยากาศเงียบสงัดราวกับก้นมหาสมุทรมีเพียงกระแสพลังสีเขียวมรกตที่ไหลเวียนดุจสายน้ำหลินเย่ยืนอยู่หน้าผลึกยักษ์ที่มีหญิงสาวปริศนาหลับไหลอยู่ใบหน้าของหญิงสาวคนนั้นดูละไม้คล้ายเธอราวกับเป็นพี่น้องแต่กลับมีกลิ่นอายของความสูงสักและแบกรับภาระที่หนักอึ้งไว้บนบ่าเจ้ามาแล้วผู้สืบทอดที่ถูกเลือกเสียงก้องกังวานดังขึ้นในจิตใจโดยที่หญิงสาวในผลึกไม่ได้ขยับริมฝีปากติ้งตรวจพบปัญญาประดิษฐ์บรรพการ Ancient AI ไกอาสถานะกำลังถ่ายทอดข้อมูลประวัติศาสตร์อาณาจักรพฤกษาลอยฟ้าทันใดนั้นภาพนิมิตในอดีตก็พุ่งเข้าใส่หลินเย่ราวกับกระแสน้ำหลากนางเห็นตัวเองในโลกเก่าวิศวกรหลินเย่กำลังทำงานวิจัยร่วมกับดร.คาเมรอนอาจารย์ที่นางไว้ใจที่สุดพวกเขาพยายามสร้างเมล็ดพันธุ์นิรันดร์เพื่อแก้ปัญหาความอดอยากของโลกแต่ทว่าดร.คาเมรอนกลับแอบขายข้อมูลนี้ให้กองกำลังทหารเพื่อสร้างอาวุธชีวภาพหลินเย่มนุษย์ไม่ได้ต้องการอาหารแต่ต้องการการควบคุมเสียงของอาจารย์ในความทรงจำตวาดลั่นพร้อมกับภาพที่นางพยายามปกป้องเมล็ดพันธุ์สุดท้ายจนเกิดระเบิดใหญ่ในห้องแลบและนั่นคือเหตุผลที่จิตวิญญาณของนางถูกดึงมายังโลกใบนี้พร้อมกับระบบมิติเพื่อทำภารกิจที่ค้างคาให้สำเร็จที่แท้ข้าไม่ได้แค่ทะลุมิติมาเฉยๆแต่ข้าถูกส่งมาเพื่อรักษาหัวใจของโลกใบนี้หลินเย่พึมพำน้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้มนางเข้าใจแล้วว่าทำไมระบบถึงให้ความสำคัญกับหัวใจคนปลูกมากกว่าตัวเลขหญิงสาวในผลึกค่อยๆลืมตาขึ้นแววตาของนางคือสีเขียวบริสุทธิ์เราคือไกอาส่วนหนึ่งของระบบที่เจ้าใช้งานอยู่บัดนี้เจ้าได้ผ่านบททดสอบแห่งความเมตตาแล้วจงรับพลังที่แท้จริงเพื่อเยียวยาป่าแห่งนี้ปลดล็อกทักษะระดับตำนานหัตถะพระแม่ธรณีไกอาสทัชคุณสมบัติสามารถเปลี่ยนพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้ในพริบตาโดยใช้พลังชีวิตของเจ้าของเป็นสื่อกลาง
หลินแย่ลืมตาขึ้นในโลกความจริงใต้มหาพฤกษาแม่ มือของนางเรืองแสงสีเขียวนวล นางก้มลงคุกเข่าแล้วทาบฝ่ามือลงบนรากไม้ที่ติดเชื้อราดำ ในนามของหลินแย่ข้าขอคืนชีวิตให้แก่เจ้า พลังสีเขียวไหลพุ่งจากมือของหลินแย่ไปตามเส้นใยรากไม้ เชื้อราดำที่เคยแข็งแกร่งกลับสลายตัวไปราวกับถูกแดดเผา ลำต้นของต้นไม้แห่งความหวังเริ่มกลับมามีสีน้ำตาลทอง ใบไม้สีเขียวอ่อนผลิออกมานับล้านใบในชั่วอึดใจ กลิ่นหอมสะอาดของป่ากระจายไปทั่วทุกทิศ คนป่าอาคารูและพักพวกต่างหมอบกราบด้วยความซาบซึ้ง จินจินที่ดูแข็งแรงขึ้นทันตา เห็นกระโดดเข้ามากอดคอหลินเย่พลางส่งเสียงร้องอย่างมีความสุข เจ้าทำได้แล้วหลินเย่เซียวยูเจินเดินเข้ามาประคองนางที่เริ่มมีอาการอ่อนเพลียจากการใช้พลังงานมหาศาล เจ้าไม่ใช่แค่เกษตรกรอีกต่อไปแล้ว เจ้าคือเทพีที่แท้จริง หลินเย่ยิ้มอ่อนแรงข้าก็แค่คนที่รักการปลูกต้นไม้เท่านั้นแหละค่ะท่านพี่ แต่ในขณะที่ป่าหมื่นลี้กำลังเฉลิมฉลอง จิตวิญญาณไกอาในใจของหลินเย่กลับส่งคำเตือนสุดท้ายที่ทำให้นางต้องเคร่งเครียดอีกครั้ง ระวัง คนทรยศในอดีตไม่ได้หายไปไหน เขายังคงวนเวียนอยู่ในโลกใบนี้ ในคราบของผู้ที่อยู่ใกล้ตัวเจ้าที่สุด ตอนที่ 95 แขกไม่ได้รับเชิญ และรอยยิ้มที่แฝงด้วยยาพิษ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเยียวยาป่าหมื่นลี้ หลินเย่และเซียวอู้เจินรีบเดินทางกลับสู่ปราสาทพฤกษาด้วยความสบายใจ แต่ทันทีที่ก้าวเข้าสู่เขตปราสาท นางกลับพบความเปลี่ยนแปลงที่ผิดปกติ ต้นไม้บริเวณทางเข้าถูกตัดแต่งอย่างเป็นระเบียบเกินไปจนดูฝืนธรรมชาติ และมีกลิ่นอายของสารเคมีบางอย่างที่นางไม่คุ้นเคยลอยอยู่ในอากาศ ยินดีต้อนรับกลับครับ แม่นางหลินเย่เสียงทุ้มต่ำที่ฟังดูสุภาพแต่เยือกเย็นดังขึ้นจากระเบียงวิหาร ชายวัยกลางคนในชุดบัณฑิตสีเทาเข้มก้าวออกมา เขามีแววตาที่ฉลาดล้ำลึกและมีรอยยิ้มที่มุมปากที่ทำให้หลินเย่ใจสั่นสะเทือน เพราะมันคือรอยยิ้มเดียวกับดร.คาเมรอนอาจารย์ที่ทรยศนางในโลกเก่าข้าคือใต้เท้าฉินที่ปรึกษาด้านการเกษตรคนใหม่ที่ฮ่องเต้ส่งมาช่วยดูแลเขตปกครองพิเศษแห่งนี้ครับ เขาประสานมือคารวะอย่างนอบน้อม ติ้งตรวจพบคลื่นสมองที่มีความถี่ใกล้เคียงกับบุคคลในฐานข้อมูลโลกเก่า 98%คำเตือนโปรดระวังการสนทนา ระบบตรวจพบการพยายามเข้าแทรกแซงคลื่นสัญญาณมิติหลินเย่พยายามเก็บอาการตื่นตระหนกนางบีบมือเซียวอู้เจินเบาๆเป็นเชิงบอกให้ระวังตัวขอบพระคุณใต้เท้าฉินที่เมตตาค่ะแต่สวนแห่งนี้มีระบบดูแลตัวเองอยู่แล้วท่านไม่จำเป็นต้องลำบากแต่ไม่ลำบากเลยครับใต้เท้าฉินขัดจังหวะพลางเดินไปที่แปลงทดลองข้าสังเกตว่าพืชของท่านเติบโตได้ดีเกินไปดีจนน่าสงสัยว่าอาจจะมีเทคโนโลยีบางอย่างซ่อนอยู่ข้าจึงถือวิสาสะปรับปรุงสูตรปุ๋ยใหม่ให้ท่านเพื่อให้ผลผลิตคงที่มากขึ้นหลินเย่รีบเดินไปที่แปลงผักกาดขาวที่ใต้เท้าฉินอ้างว่าปรับปรุงนางใช้ทักษะเนตรพฤกษาตรวจสอบทันทีนางพบว่ารากของผักกาดขาวเริ่มมีจุดสีม่วงเล็กๆซึ่งเกิดจากสารเร่งการเติบโตแบบก้าวกระโดดสารนี้จะทำให้พืชโตเร็วขึ้น3 เท่าแต่จะทำให้ดินเสื่อมสภาพอย่างรุนแรงและเมล็ดพันธุ์ที่ได้จะกลายเป็นหมันไม่สามารถนำไปปลูกต่อได้เขาตั้งใจจะทำลายความมั่นคงทางอาหารของข้าเพื่อให้ทุกคนต้องพึ่งพาปุ๋ยจากเขาเพียงอย่างเดียวหลินเย่คิดในใจด้วยความโกรธแค้นปุ๋ยของใต้ท้าช่างน่าสนใจนักค่ะข้าอยากจะขอศึกษาตำรับปุ๋ยของท่านอย่างละเอียดในห้องทดลองมิติห้องเก็บของท่าก่อนนะคะก่อนจะนำไปใช้กับแปลงอื่นๆ
คืนนั้นหลินเย่ไม่ได้พักผ่อน นางใช้ระบบมิติทำการย้อนกระบวนการ หรือ reverse engineering สารเคมีของใต้เท้าฉิน และพบสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ในสารเคมีมีไมโครเซนเซอร์ขนาดจิ๋วที่ทำจากแร่ธาตุวิเศษ ซึ่งสามารถส่งสัญญาณบอกตำแหน่งและปริมาณน้ำค้างนิรันดร์ในสวนได้เขากำลังหาทางขโมยระบบมิติของท่าค่ะท่านพี่หลินเย่บอกเซียวอู้เจินในห้องพักที่มิดชิดเสี่ยวอู้เจินกระชับดาบแน่นถ้าอย่างนั้นข้าจะกำจัดเขาเดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่ะท่านพี่เขามาในนามฮ่องเต้ถ้าเขาตายที่นี่เราจะถูกข้อหากบฏหลินเย่แววตามุ่งมั่นในเมื่อเขาอยากใช้เล่ห์เหลี่ยมทางวิทยาศาสตร์ข้าก็จะใช้วิศวกรรมเกษตรกรรมสวนกลับให้เขาเดินหมากผิดเองตอนที่ 96 มหกรรมเก็บเกี่ยวและแผนการซ่อนกลนกต่อภายใต้ท้องฟ้าสีครามสดใสปราสาทพฤกษาถูกประดับประดาด้วยรวงข้าวสีทองและผลไม้หลากสีสันหลินแย่ประกาศจัดงานมหกรรมเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่โดยเชิญใต้เท้าฉินและทหารหลวงมาร่วมเป็นสักขีพยานเพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จจากปุ๋ยสูตรใหม่ที่ใต้เท้าฉินนำมามอบให้แม่นางหลินเย่อช่างเป็นคนหัวไวเสียจริงที่นำสูตรของข้าไปใช้จนเห็นผลเร็วขนาดนี้ใต้เท้าฉินเอ่ยพร้อมรอยยิ้มที่ดูพึงพอใจขณะมองเห็นแปลงผักที่ดูอวบอิ่มผิดปกติต้องขอบคุณวิชาของใต้เท้าค่ะหลินเย่อยิ้มตอบแววตาแฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมที่เหนือกว่าเพื่อเป็นการตอบแทนข้าได้เตรียมผลไม้เสี่ยงทายซึ่งเป็นสายพันธุ์โบราณที่เพิ่งฟื้นฟูได้มาให้ใต้เท้าได้ลิ้มลองเป็นคนแรกด้วยค่ะหลินเย่พาทุกคนไปที่ใจกลางงานที่นั่นมีต้นไม้ขนาดกลางที่มีลูกกลมๆสีขาวนวลเหมือนไข่มุกขนาดยักษ์มันคือพฤกษาคืนความสัตย์ The Willow of Truth ที่หลินเย่ใช้ระบบมิติผสมผสานระหว่างต้นหม่อนสื่อวิญญาณและหญ้าสงบประสาทกลยุทธ์การประชากหน้ากากการสร้างสภาวะโน้มน้าวหลินเย่ให้คนงานนำผลไม้ที่มีฤทธิ์ทำให้สมองผ่อนคลายมาแจกจ่ายในงานเพื่อลดการระแวดระวังของใต้เท้าฉินเครื่องดักฟังชีวภาพนางสั่งให้จินแอบนำมอสดักฟังไปติดไว้ที่ชุดของใต้เท้าฉินซึ่งจะส่งเสียงกระซิบของเขาตรงเข้าสู่ระบบประมวลผลของกำไลมิติใต้เท้าฉินคะผลไม้ชนิดนี้จะรสชาติตามจิตใจของผู้กินหากผู้กินมีเจตนาบริสุทธิ์ต่อแผ่นดินรสชาติจะหวานล้ำราวกับน้ำผึ้งแต่หากผู้กินมีความลับที่ซ่อนไว้รสชาติจะขมยิ่งกว่าบรเพชรจนไม่อาจเก็บอาการได้ใต้เท้าฉินชะงักไปครู่หนึ่งแต่ด้วยทิฏฐิและความเชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ของตนเขาจึงหยิบมันเข้าปากข้าทำงานเพื่อฮ่องเต้ย่อมไม่มีสิ่งใดต้องปิทันทีที่เขากัดลงไปสารสกัดเข้มข้นจากพืชที่มีฤทธิ์กระตุ้นสัญชาตญาณความจริงก็พุ่งเข้าสู่กระแสเลือดรสชาติที่เขาได้รับนั้นขมจัดจนใบหน้าบิดเบี้ยวแต่ที่ร้ายกว่านั้นคือฤทธิ์ของมันทำให้เขาเริ่มควบคุมคำพูดตัวเองไม่ได้ขมเหมือนไอ้เครื่องมือบ้าๆในห้องแลบนั่นเลยใต้เท้าฉินโผล่ออกมาทหารหลวงที่ยืนอยู่รอบๆเริ่มขมวดคิ้วพวกแกมันก็แค่เครื่องมือทดลองทั้งไอ้พวกชาวบ้านทั้งนางหลินเย่อทันทีที่ข้าดูดพลังมิติออกมาได้ข้าจะทำลายที่นี่ให้ราบหน้าเป็นกลองเสียงของเขาดังชัดเจนผ่านลำโพงธรรมชาติของต้นไม้ใหญ่เซียวอีเจินก้าวออกมาพร้อมดาบที่พาดใต้เท้าฉินทันทีใต้เท้าดูเหมือนเจตนาของท่านจะไม่ใช่การช่วยฮ่องเต้เสียแล้วนะติ้งบันทึกคำสารภาพสำเร็จหลักฐานการเป็นกบฏและบิดเบือนกลไกการเกษตรใต้เท้าฉินตาโตด้วยความตกใจเมื่อรู้ตัวว่าพลาดท่าแกใช้สารสกัดกล่อมประสาทนักวิศวกรนอกคอกข้าแค่ใช้นาโนเทคโนโลยีชีวภาพสะท้อนเงาในใจท่านค่ะใต้เท้าฉินหรือข้าควรเรียกว่าดร.คาเมรอนดีคะหลินเย่กระซิบเสียงเรียบที่ข้างหูเขาทำเอาศัตรูเก่าถึงกับหน้าซีดเผือกราวกับเห็นผีทว่าในขณะที่ทหารจะเข้าควบคุมตัวใต้เท้าฉินกลับหัวเราะลั่นและกดปุ่มบางอย่างที่ซ่อนไว้ในแขนเสื้อคิดว่าข้ามามือเปล่าหรือข้าติดตั้งระเบิดทำลายหน้าดินไว้ทั่วสวนนี้แล้วถ้าข้าไม่ได้ทุกอย่างที่นี่ก็ต้องกลายเป็นทะเลทรายอ้างว้างเหมือนเดิมตอนที่ 97
ปฏิบัติการกู้ปฐพีและจุดจบของเงาอดีตเสียงหัวเราะของใต้เท้าฉินหรือดร.แคเมรอนดังสะท้อนไปทั่วลานพิธีอีกเพียง3 นาทีสารเคมีเข้มข้นจะถูกฉีดลงไปใต้ดินมันจะฆ่าจุลินทรีย์ทุกตัวและทำให้ดินที่นี่กลายเป็นพิษไปอีก100 ปีฮ่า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 ลินเย่ไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่วินาทีเดียวนางหลับตาลงสื่อสารผ่านกำไลมิติส่งสัญญาณความถี่สูงลงไปใต้ดินลึกเพื่อนเก่าข้าต้องการความช่วยเหลือจากเจ้าด่วนที่สุดติ้งเริ่มต้นการเชื่อมต่อหน่วยกู้ระเบิดใต้พิภพสถานะหนอนทรายยักษ์กำลังตอบสนองสัญญาณ 1. พลังประสานเหนือความตายพื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนแต่ครั้งนี้เป็นการสั่นที่นุ่มนวลหนอนทรายยักษ์จากตอนที่90พุ่งทะยานขึ้นมาใกล้บริเวณจุดติดตั้งระเบิดแต่มันไม่ได้ทำลายหลินเย่ใช้หัตถ์พระแม่ธรณีส่งแผนที่ตำแหน่งระเบิดทั้งหมดที่ตรวจพบด้วยระบบมิติเข้าไปในหัวของมันหนอนทรายใช้สัมผัสที่ไวต่อแรงสั่นสะเทือนระบุตำแหน่งกล่องโลหะของใต้เท้าฉินได้อย่างแม่นยำ 2. การกู้คืนโดยชีวภาพจินจินนำสารแบคทีเรียกลืนกินโลหะที่เราเพาะไว้ไปหยอดตามรูที่หนอนทรายขุดหลินเย่สั่งการจินจินกระโดดปราดเปรียวไปตามจุดต่างๆหยอดของเหลวสีเขียวเข้มลงไปแบคทีเรียชนิดนี้จะเข้าไปกัดกินวงจรไฟฟ้าและกลไกการฉีดพ่นของระเบิดจนใช้งานไม่ได้ในพริบตาบ้าน่ะเจ้าควบคุมปีศาจซ้ายได้งั้นไหมเด้อใต้เท้าฉินหน้าสีเพลือดเขาพยายามกดรีโมทซ้ำๆแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ไม่มีปีศาจหรอกค่ะมีแต่เพื่อนที่เข้าใจกันต่างหากหลินเย่อตอบด้วยสายตาเย็นชาติ้งปลดล็อกความสำเร็จสูงสุดผู้พิทักษ์สมดุลโลกเก่าและโลกใหม่ท่านได้รับเมล็ดพันธุ์แห่งสัจธรรมเมล็ดพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้ทุกที่แม้ในอากาศหลังจากเหตุการณ์สงบหลินเย่สั่งให้หนอนทรายช่วยพรวนดินครั้งใหญ่เพื่อกำจัดสารตกค้างที่อาจหลงเหลืออยู่ส่วนใต้เท้าฉินถูกคุมตัวส่งวังหลวงพร้อมหลักฐานมัดตัวแน่นหนาแผนการร้ายของเขาไม่เพียงแต่ล้มเหลวแต่ยังช่วยยืนยันให้ฮ่องเต้เห็นว่าเขตปกครองพิเศษของหลินเย่คือปราการที่แข็งแกร่งที่สุดของแคว้นเราชนะแล้วนะหลินเย่เซียวยู่เจินโอบกอดนางท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดงไม่ใช่แค่ชนะค่ะท่านพี่แต่เราเพิ่งเริ่มสร้างโลกใหม่ที่แท้จริงหลินเย่ยิ้มพลางมองไปที่เมล็ดพันธุ์ในมือตอนที่98ภัยเงียบในเมืองหลวงและโอสถจากแปลงผักท่ามกลางกระแสการค้าที่รุ่งเรืองจากการเปิดตัวตลาดนัดพฤกษาลอยฟ้าข่าวร้ายจากเมืองหลวงกลับลอยเข้าหูหลินเย่อไม่เว้นแต่ละวันมีรายงานว่าขุนนางและราษฎรจำนวนมากเริ่มมีอาการโรคกายสูบร่างกายผ่ายผอมเบื่ออาหารอย่างรุนแรงและผิวพรรณเริ่มกลายเป็นสีเทาเหมือนดินแห้งแม้แต่หมอหลวงที่เก่งที่สุดก็ยังหาสาเหตุไม่พบท่านพี่คะอาการนี้มันแปลกมากค่ะหลินเย่อพลิกอ่านรายงานด้วยคิ้วที่ขมวดมุ่นมันไม่ใช่โรคระบาดจากเชื้อโรคแต่มันเหมือนร่างกายของพวกเขาลืมวิธีการดูดซึมสารอาหารติ้งตรวจพบสภาวะขาดวิญญาณธาตุไม้ Wood Element Deficiency สาเหตุการกินอาหารที่ผ่านสารเคมีของเท่าแตฉินสะสมมานานทำให้ลำไส้ถูกเคลือบด้วยฟิล์มพิษคนพวกนี้กินข้าวที่เกิดจากปุ๋ยพิษของดร.คาเมรอนมานานเกินไปค่ะสวนของข้ากู้ดินได้แต่ร่างกายคนที่กินเข้าไปยังไม่ได้กู้หลินเย่อตัดสินใจทันทีเราต้องทำโรงครัวพฤกษาบำบัดเพื่อล้างพิษให้คนทั้งแคว้นค่ะกลยุทธ์การปรุงโอสถในรูปแบบอาหารซุปกระตุ้นชีวิตหลินเย่อใช้หัวไชเท้าหยกที่ปลูกในดินเหนียวสีครามนำมาเคี่ยวกับเห็ดหลินจือมิติและน้ำค้างนิรันดร์ซุปนี้จะมีฤทธิ์ในการละลายฟิล์มพิษที่เคลือบกระเพาะอาหารออกอย่างอ่อนโยนข้าวหอมฟื้นฟูนางใช้เมล็ดพันธุ์แห่งสัจธรรมที่เพิ่งได้รับมาหุงด้วยเทคนิคความดันไอน้ำพฤกษาทำให้ข้าวนุ่มและมีกลิ่นหอมที่กระตุ้นการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางภาพหลินเย่กำลังยืนคุมหม้อต้มขนาดมหึมาที่ส่งกลิ่นหอมละมุนไปทั่วบริเวณโดยมีจินจินคอยช่วยคัดแยกสมุนไพรอย่างตั้งใจ
หลินเย่ไม่ได้แค่แจกจ่ายอาหารแต่นางสร้างศาลาพฤกษาบำบัดขึ้นกลางเมืองหลวงโดยใช้ต้นไม้ที่มีคุณสมบัติฟอกอากาศและปล่อยประจุลบหรือ negative ions มาประดับตกแต่งเพื่อให้ผู้ป่วยที่มานั่งทานอาหารได้รับพลังงานบริสุทธิ์ผ่านการหายใจไปด้วยข้าไม่เคยรู้สึกหิวแบบนี้มาเป็นปีแล้วขุนนางผู้หนึ่งที่เคยสู้ผอมจนแทบเดินไม่ได้ร้องออกมาด้วยความดีใจหลังจากทานซุปของหลินเย่ไปเพียงชามเดียวรสชาตินี้มันเหมือนรสชาติของชีวิตจริงๆเพียงไม่กี่สัปดาห์เมืองหลวงที่เคยเงียบเหงาก็กลับมาคึกคักอีกครั้งผู้คนเริ่มกลับมามีเลือดฝาดและมีรอยยิ้มชื่อเสียงของพระชายาเกษตรกรจึงยิ่งขจรกระจายไปไกลกว่าเดิมอีกเจ้าเปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นศรัทธาได้อีกครั้งนะหลินเย่เซียวหยูเจินเอ่ยพลางมังดูฝูงคนที่มาขอบคุณนางที่หน้าศาลาถ้าแค่พิสูจน์ให้เห็นว่าอาหารคือยาที่ดีที่สุดค่ะท่านพี่หลินเย่ยิ้มอย่างสุขใจแต่ในขณะที่ทุกคนกำลังหายดีข้ากลับสัมผัสได้ว่าพลังในกำไลมิติของข้าเริ่มสั่นคลอนอย่างประหลาดราวกับว่ามันกำลังจะถึงเวลาวิวัฒนาการครั้งสุดท้ายตอนที่ 99 แสงสุดท้ายของอดีตและการวิวัฒนาการที่ต้องแลกท่ามกลางความเงียบสงัดในห้องลับของปราสาทพฤกษากำไลมิติบนข้อมือของหลินเย่ส่องแสงสีรุ้งเจิดจ้าจนบดบังทัศนวิสัยพลังงานมหาศาลเริ่มแผ่ออกมาจนทำให้พืชพันธุ์รอบกายเติบโตและร่วงโรยในเวลาเพียงไม่กี่วินาทีเป็นสัญญาณว่าระบบกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปสู่ขั้นสูงสุดติ้งเริ่มต้นขั้นตอนวิวัฒนาการนิรันดร์การพฤกษา Eternal Flora คำเตือนหน่วยความจำสำรองไม่เพียงพอระบบจำเป็นต้องสละข้อมูลส่วนเกินเพื่อรองรับพลังงานใหม่ข้อมูลส่วนเกินหมายความว่าอย่างไรหลินเย่ถามด้วยเสียงสั่นเครือคำชี้แจงข้อมูลจากโลกเก่าทั้งหมดความรู้ทางวิศวกรรมความทรงจำในห้องแลบภาพใบหน้าของผู้คนในอดีตจะถูกลบเลือนเพื่อเปลี่ยนเป็นสัญชาตญาณแห่งเทพีที่สมบูรณ์หลินเย่ซุดกายลงบนพื้นหัวใจของนางบีบคั้นถ้าข้าลืมโลกเก่าข้าจะยังเป็นหลินเย่คนเดิมที่ท่านพี่รักไหมข้าจะยังเป็นวิศวกรที่ภูมิใจในความรู้ของตัวเองอยู่หรือเปล่าเซียวอู่ยี่เจินเดินเข้ามาสวมกอดนางจากด้านหลังความอบอุ่นจากอ้อมกอดของเขาคือสิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวสติของนางไว้ในตอนนี้หลินเย่ไม่ว่าเจ้าจะจำสูตรเคมีได้หรือไม่หรือจะจำภาพเมืองที่เต็มไปด้วยเหล็กกล้าได้หรือไม่สำหรับข้าเจ้าคือผู้หญิงที่ก้มลงแตะดินด้วยความรักข้าไม่ได้รักความรู้ของเจ้าแต่ข้ารักหัวใจของเจ้าหลินเย่หลับตาลงน้ำตาหยดหนึ่งไหลผ่านแก้มข้าเข้าใจแล้วค่ะท่านพี่ความรู้คือเครื่องมือแต่ความรักคือชีวิตยืนยันการวิวัฒนาการเริ่มต้นกระบวนการถ่ายโอนพลังงานหลินเย่ตัดสินใจใช้ทักษะวิศวกรรมครั้งสุดท้ายการควบแน่นความทรงจำนางไม่ได้ยอมให้ความทรงจำหายไปเปล่าแต่นางใช้พลังนิติเปลี่ยนความรู้เหล่านั้นให้กลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งปัญญา7 เมล็ดแล้วฝังลงในดินของมิติเพื่อให้มันเติบโตเป็นต้นไม้ที่ใครก็สามารถมาเรียนรู้ได้ในอนาคตโดยที่นางไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้ในหัวอีกต่อไปวูบแสงสีรุ้งพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ากระจายออกไปทั่วทั้งแคว้นมังกรพลังงานสะอาดไหลผ่านสายน้ำและผืนดินทำให้พืชพันธุ์ทุกต้นบนโลกใบนี้ได้รับการอัปเกรดให้ทนทานต่อโรคและสภาพอากาศในทันทีเมื่อแสงจางลงหลินเย่ลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาของนางกลายเป็นสีเขียวมรกตที่ใสกระจ่างกว่าเดิมนางจำไม่ได้แล้วว่าสมการเคมีคืออะไรหรือเครื่องจักรไอน้ำทำงานอย่างไรแต่นางกลับได้ยินเสียงต้นไม้ทุกต้นที่กำลังหายใจและรู้ซึ้งถึงวิถีแห่งธรรมชาติอย่างถ่องแท้โดยไม่ต้องใช้ตำราท่านพี่คะนางเอ่ยเสียงเบาพลางมองหน้าเซี่ยวอู่ยี่เจินข้าจำไม่ได้แล้วว่าโลกที่ข้าจากไปเป็นอย่างไรแต่ข้าจำแม่นยำว่าท่านคือคนที่อยู่เคียงข้างข้าในวันที่ข้าไม่มีอะไรเลยเซี่ยวอู่ยี่เจินยิ้มด้วยความโล่งอกและจูบที่หน้าผากของนางแค่นั้นก็เพียงพอแล้วยอดชายาของข้า
วิวัฒนาการเสร็จสิ้นปลดล็อกสถานะเทพีแห่งกสิกรรม Goddess of Agriculture ความสามารถใหม่อำนาจสั่งการพฤกษาสั่งให้ป่าไม้เติบโตหรือเคลื่อนย้ายได้ตามนึกคิดตอนที่100ฤดูหนาวนิรันดร์และปาฏิหาริย์แห่งร้อยเมล็ดพันธุ์ท้องฟ้าที่เคยสดใสพลันกลายเป็นสีเทาหม่นเกล็ดหิมะสีเงินร่วงหล่นลงมาท่ามกลางทะเลทรายที่เคยร้อนระอุแต่นี่ไม่ใช่หิมะธรรมดามันคือหิมะทิพย์ที่เย็นจัดจนทำให้ยางในต้นไม้กลายเป็นน้ำแข็งในชั่วพริบตานี่คือบททดสอบจากเทพแห่งฤดูกาลผู้ที่มองว่ามนุษย์ไม่ควรครอบครองพลังอำนาจที่เปลี่ยนแปลงสมดุลธรรมชาติได้ลินเย่ผู้ที่บังอาจริรานเป็นเทพีแห่งกสิกรรมเสียงกัมปนาตดังมาจากก้อนเมฆพร้อมกับการปรากฏกายของบุรุษในชุดคลุมสีขาวพราวพร่างด้วยน้ำแข็งหากเจ้าคู่ควรกับพลังนี้จริงจงทำให้แผ่นดินที่หนาวเหน็บนี้มีผลผลิตเลี้ยงชีพผู้คนให้ได้ภายใน1 ราตรีมิเช่นนั้นฤดูหนาวนี้จะอยู่คู่โลกไปนิรันดร์ชาวบ้านต่างพากันหนาวสั่นต้นข้าวที่กำลังออกรวงเริ่มยืนต้นตายเสียวอู่ยื้อเจินพยายามใช้ปราณอัคคีสร้างความอบอุ่นแต่ก็ต้านทานอำนาจเทพไม่ได้หลินเย่ในร่างเทพีแห่งกสิกรรมยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางพายุหิมะดวงตาสีเขียวมรกตของนางสงบนิ่งความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่การเอาชนะฤดูกาลค่ะแต่คือการอยู่ร่วมกับมันค่ะเริ่มต้นภารกิจระดับเทวะชื่อสวนสวรรค์กลางหิมะทักษะที่ใช้หัดพระแม่ธรณีผสานอำนาจสั่งการพฤกษาปฏิบัติการกู้โลกใน1 ราตรีการสร้างปราการความร้อนชีวภาพหลินแย่ไม่ได้สร้างเรือนกระจกด้วยเหล็กแต่นางสั่งให้เถาวัลย์อัคคีพุ่งขึ้นจากใต้ดินพันรอบพื้นที่เกษตรทั้งหมดเถาวัลย์นี้ดูดซับพลังงานความร้อนจากแกนโลกขึ้นมาแผ่กระจายความอบอุ่นที่สม่ำเสมอการปลุกชีพเมล็ดพันธุ์สัจธรรมนางนำเมล็ดพันธุ์ที่ได้รับมาโปรยลงไปบนพื้นหิมะพวกเจ้าจงเติบโตท่ามกลางความหนาวเพื่อเป็นข้อพิสูจน์ว่าชีวิตไม่มีวันยอมแพ้การปรุงดินด้วยพลังเทพีหลินเย่เดินเท้าพล้าวไปบนพื้นน้ำแข็งทุกย่างก้าวที่นางเหยียบลงไปหิมะจะละลายกลายเป็นน้ำทิพย์และดินจะกลับมาอุ่นระอุพร้อมสำหรับการเพาะปลูกภาพหลินเย่ในชุดผ้าป่านธรรมดาแต่มีรัศมีสีทองล้อมรอบด้วยพืชพันธุ์สีขาวนวลที่ชูช่อออกดอกท่ามกลางพายุหิมะอย่างงดงามอย่างมินานเพียงไม่กี่ชั่วยามแปลงผักที่เคยเป็นน้ำแข็งกลับบานสะพรั่งด้วยหัวไชเท้าหิมะและข้าวบาเล่เมหมันซึ่งเป็นพืชสายพันธุ์ใหม่ที่หลินเย่เพิ่งสร้างขึ้นจากการผสมผสานพลังมิติและธรรมชาติพืชเหล่านี้เติบโตได้ดีแม้ในอุณหภูมิติดลบและมีรสชาติที่หวานล้ำยิ่งกว่าผลไม้ทิพย์บนสวรรค์เทพเจ้าแห่งฤดูกาลมองลงมาด้วยความทึ่งเจ้าไม่ได้ทำลายฤดูหนาวของเจ้าแต่เจ้ากลับใช้มันเพื่อสร้างชีวิตใหม่ขึ้นมางั้นหรือความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช่การเอาชนะฤดูกาลค่ะความหนาวทำให้พืชพักตัวและทำให้รสชาติเข้มข้นขึ้นอีกทันทีที่เทพเจ้าแห่งฤดูกาลลิ้มรสความโกรธเคืองก็ละมายสิ้นพายุหิมะค่อยๆจางหายไปเปลี่ยนเป็นวสันตฤดูที่อบอุ่นเจ้าคู่ควรแล้วลินเย่นับจากนี้ไปสวนพฤกษาลอยฟ้าจะเป็นดินแดนที่สวรรค์คุ้มครองภารกิจครบรอบ100 ตอนสำเร็จข้อรางวัลคือกุญแจเปิดประตูสวรรค์และการยอมรับจากทวยเทพชาวบ้านทุกคนโห่ร้องด้วยความดีใจเซียวอู่หยือเจินเดินเข้ามาอุ้มหลินเย่ขึ้นแนบอก เจ้าทำได้แล้วตอนที่100นี้แผ่นดินของเราจะจดจำไปชั่วลูกชั่วหลานหลินเย่ซบหน้าลงกับไหล่สามีนี่คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริงค่ะท่านพี่เพราะต่อจากนี้ข้าจะสอนให้มนุษย์ทุกคนปลูกสวนสวรรค์ในใจของตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพามนตราใดๆ